วัสดีค่ะบูเบฟาร์ลอตบูเบฟาร์ลอตบูเบฟาร์ลอตสวัสดีค่ะพบกับฟาร์ลอตวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปใหม่วันนี้เราจะโนบลามาเรียนนะคะไปกันเลยVIP ว้าวผมมาคืนยังจริงเหรอ ช่วยด้วยค่ะ มีคนมาจีบค่ะฟ้าอ่อนฟันลัสนี่เราลามันนี่เราโนบรามาเลยนะคะอะไรตาตีรูสโตสวยมากซื้อมาหน้ามึงอีกต้องซื้อก่อน เดี๋ยวบุรีงามอะไรมาเนี่ยอะไรมากินข้าวกันหิวข้าววันนี้เราไปทำขนมกันนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็กำลังกวนอยู่นะคะทุกคน ว้าว อันนี้คืออาจารย์ของเราค่ะ อาจารย์คะถ้าไม่ใส่บลามาโรงเรียนเป็นอะไรไหมคะ ไม่ใส่เลยไหมคะ ไม่ใส่บลา แล้วแต่
อาจารย์แล้วแต่ชุดนักศึกษาไม่ใส่ไม่ได้นะคะ เอาช้อนได้ไหม ได้แม่เยี่ยมมาก อ่ะร้อนอุ๊ยมึงหยับเล่นกูอีกแล้วนะ อีกรอบเอาแบบเมื่อกี้ไอ้นี่กระบี่ จะเป็นบ้า มันไม่ค่อยออกอ่ะ ในตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้ว แล้วก็แต่งตัวเรียบร้อย ไปตลาดไปซื้อของมาทำกินกันดีกว่าว้าวไปกันจะไปวันนี้กินอะไรดี อยากกิน ไม่รู้ ไปดูกัน